สวัสดีครับทุกคน ใครเคยเจออาการของพัดลมในบ้านที่ตอนเปิดหมุนสายแล้วมีเสียงดังเกิดการติดขัดแบบนี้บ้างครับวันนี้เราจะมาลองดูกันว่าอาการที่ว่านี้มันเกิดจากอะไรและผมมีวิธีง่ายๆที่สามารถแก้ไขอาการนี้ได้ด้วยหลอดกาแฟเรามาดูกันแล้วนี่ก็อีกปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยคือปุ่มดึงให้พัดลมหยุดหมุนสายมันมักจะหลุดและไม่สามารถดึงให้พัดลมหยุดหมุนสายได้เดี๋ยวตอนประกอบฝาครอบกับตอนท้ายคลิปเราจะแก้ปัญหานี้ไปด้วยนะครับเมื่อถอดชิ้นส่วนต่างๆออกจนเห็นมอเตอร์แล้วต่อไปผมจะเปิดพัดลมให้หมุนสายนะครับให้สังเกตว่าตอนหมุนสายตัวเฟืองที่ขับการหมุนสายมีการรูดในบางจังหวะทำให้เกิดการติดขัดและมีเสียงดังแบบนี้ถ้าปล่อยไปนานๆฟันเฟืองนี่ก็จะสึกมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งนานวันอาการก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับผมอยากให้ทุกคนมาสังเกตตรงแกนเฟืองตัวเล็กจะเห็นว่ามันมีการขยับสายไปมาเมื่อเฟืองเล็กขบกับเฟืองใหญ่เนื่องจากพัดลมที่มีการใช้งานมานานช่องว่างระหว่างแกนกับตัวเบ้ามันจะมากขึ้นจากการสึกหรอนะครับดังนั้นเราต้องหาวัสดุอะไรก็ได้ไปทำให้มันแน่นขึ้นเพื่อไม่ให้มันขยับดิ้นไปมาซึ่งหลอดกาแฟเป็นวัสดุที่เหมาะสมเพราะเป็นพลาสติกที่มีความลื่นมันและเหนียวไม่หนาเกินไปทนต่อการเสียดสีขณะแกนปุ่มนี้หมุนไปมาได้ดีก่อนอื่นก็ดึงแกนขึ้นมาให้สุดก่อนนะครับแล้ววัดระยะแกนส่วนล่างที่โผล่ขึ้นมาตัดหลอดกาแฟให้ยาวพอดีกับแกนส่วนล่างนี้และผ่ากลางด้านหนึ่งแบบนี้นะครับเสียบหลอดกาแฟนี้ลงไปที่ช่องว่างของแกนได้เลยเมื่อเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูผลกันลองเปิดพัดลมหมุนสายดูผลของมันดีเยี่ยมเลยทีเดียวพัดลมกลับมาหมุนสายได้เป็นปกติไม่มีเสียงดังไม่มีอาการติดขัดเลยเห็นไหมครับแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จในการซ่อมของเราครั้งนี้ต่อไปเราก็ประกอบชิ้นส่วนกลับนะครับแต่เมื่อต้นคลิปผมบอกว่าจะแก้ไขเรื่องปุ่มกดหมุนสายที่หลุดด้วยใช่ไหมครับสาเหตุที่มันหลุดไม่สามารถก่อดึงแกนสลักให้พัดลมหยุดหมุนสายได้เพราะว่าตัวปุ่มดึงเนี่ยเมื่อใช้งานมานานตัวเงี้ยงด้านในของปุ่มเกิดการสึกและพลาสติกเกิดการล้าอ้าออกนะครับทำให้มันไม่สามารถเกี่ยวดึงแกนสลักขึ้นมาได้ดังนั้นเราต้องช่วยมันด้วยการใช้เคเบิลไทยรัดไว้เอาแค่แน่นพอประมาณเพราะเดี๋ยวจะเสียบกลับไปที่แกนไม่ได้นะครับที่ต้องรัดแบบนี้ก็เพื่อไม่ให้เงี้ยงมันอ้าออกมามากเกินไปในตอนที่เราดึงปุ่มนี้นะครับแค่นี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้พัดลมนี้ต่อไปได้อีกนานเมื่อเราประกอบฝาครอบมอเตอร์ก่อนที่จะยึดน็อตก็ใส่ปุ่มดึงนี้เข้าไปกดลงให้แน่นลงล็อกเมื่อได้แล้วก็ใส่น็อตประกอบฝาครอบชิ้นส่วนตะแกรงใบพัดให้เสร็จเรามาลองเปิดทดสอบอีกครั้งจะเห็นว่าไม่มีเสียงดังไม่มีการติดขัดการหมุนสายก็ลื่นไหลดีเห็นไหมครับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วการซ่อมพัดลมหมุนสายติดขัดมีเสียงดังด้วยการใช้หลอดกาแฟประหยัดหาง่ายใช้งานได้จริงทุกคนลองทำดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ